IT ประจำบ้านสวัสดีครับมีกล้องรุ่นใหม่จากลิงตู้มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นกล้องหน้ารถเป็นรุ่นขนาดเล็กติดตั้งง่ายมี Wi-Fi ในตัวแล้วก็ตามสเปคบอกว่ามี GPS ในตัวด้วยความละเอียด 2K นะครับเป็นสินค้าจากจีนเช่นเดียวกันตัวนี้เป็นรุ่น D100 นะครับทางแบรนด์เขาส่งมาให้ทดสอบเขาบอกว่าค่อนข้างดีต้องการที่จะเทียบกับยี่ห้อดังๆที่ขายอยู่ปัจจุบันนะครับเขาก็เลยส่งมาให้แนะนำตัวนี้จะมีความสามารถในการเชื่อม Wi-Fi กับมือถือได้มี GPS แล้วก็ความละเอียด 2K นะครับเขามีแถม Memory Card มาให้ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องดูแพ็กเกจนะตอนแฟลชเซลเนี่ยเหลือ899นะครับราคาไม่ถึงพันถือว่าเป็นกล้องที่น่าจับต้องมากคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ก็เป็นรุ่นที่ออกมาทีหลังนะครับฉะนั้นก็ต้องเร่งทำยอดหน่อยถ้าสเปคดีเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะมีลูกค้าอุดหนุนจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับขนาดของตัวกล้องก็เท่าฝ่ามือแต่ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกซึ่งมีกาวสองหน้ามาให้นะครับหน้ากล้องอยู่ตรงนี้สามารถที่จะหมุนได้ปรับได้นะครับเราติดแบบนี้เลยแล้วก็เอียงแบบนี้เอาตัวนี้ติดกระจกนะครับปกติแล้วเขาจะมีแผ่นที่เป็นสุญญากาศมาให้ติดกระจกก่อนแล้วก็เอาตัวเนี้ยก็เอาตรงนี้ไปติดแผ่นสุญญากาศได้เลยนะครับตรงด้านนี้มีหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบมินิมอลบอกเวลาบอกสัญลักษณ์ต่างๆเล็กน้อยนะครับมีช่องระบายอากาศโอ้ทะลุเลยนะมองเห็นข้างในน่าจะระบายความร้อนได้ดีปกติแล้วกล้องหน้ารถเนี่ยที่เจอนะครับก็คือตัวกล้องร้อนถ้าเกิดว่าทำงานเวลากลางวันมันโดนแดดอยู่แล้วเพราะว่าเราติดไว้ที่กระจกนะครับฉะนั้นการระบายอากาศเนี่ยจำเป็นมากๆฝั่งนี้มี USB-C ครับโอ้โห USB-C เป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มี micro SD card อยู่ตรงนี้มียี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้เป็นข้อมูลเป็น serial number นะครับแล้วก็โมเดลบริเวณนี้ก็รับเสียงได้มีไมโครโฟนเล็กๆอยู่ด้านในนะครับติดกันรอยมาให้ที่ตัวเลนส์นะครับต้องแกะออกก่อนงานค่อนข้างละเอียดนะด้านนี้มี Wi-Fi สามารถกดเปิดปิด Wi-Fi ฝั่งนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถอัดเสียงได้แล้วก็มี G sensor คิดว่าทุกอย่างครบนะครับในกล่องมีอุปกรณ์อื่นๆมาให้ถือว่าครบเลยนะครับคู่มือสีด้วยโอ้โหสวยอ่านง่ายนี่ส่วนประกอบครับสังเกตดูหน้าจอจะมีสัญลักษณ์มีเวลานะครับตั้งค่าได้แล้วก็รายละเอียดตามนี้สัญลักษณ์ Memory Card Wi-Fi Icon Audio Record GPS Icon ดูดีนะรับ GPS ได้ด้วยนะครับไม่ต้องซื้อโมดูลเพิ่มเดี๋ยวมาดูกันว่า GPS จะทำงานยังไงได้บ้างนะครับอุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีที่แซะด้านข้างกระจกพวกการเดินสายอะไรพวกนี้ครับตัวนี้ยี่ห้อนี้เขาทำมาได้ดีผมเคยรีวิวไปแล้วสวยด้วยแล้วก็มีคลิปกาวสองหน้าเอาไว้เดินสายไฟปกติซ่อนมันหายไปหมดอยู่แล้วครับไม่ต้องใช้นะครับเราเหน็บขอบประตูขอบกระจกได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสายพร้อมกับที่เสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ12โวลต์ถึง24โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับตัวนี้เป็น5โวลต์ 1.5 แอมป์นะไฟขาออกนะครับกล้องตัวนี้ต้องการไฟ5โวลต์ 1.5 แอมป์หรือหัวชาร์จ2แอมป์ก็ได้คุณใช้ของเดิมก็ได้นะครับส่วนฝั่งนี้เป็นหัวชาร์จแบบ USB-C ซึ่ง USB-C เนี่ยปกติแล้วมันก็ใหม่นะถือว่าใหม่มากรุ่นนี้เขาเพิ่งออกมานะครับตัวนี้ให้แผ่นสุญญากาศมา2แผ่นนะครับเผื่อกันพลาดนะถือว่าเยี่ยมเลยยี่ห้ออื่นผมเห็นมีแผ่นเดียวยี่ห้อนี้ให้มา2แผ่นถือว่าเอาไว้แปะกระจกถ้าพลาดหรือต้องการโยกย้ายใหม่ก็ถือว่ามีอีกแผ่นหนึ่งได้มา2แผ่นแต่จริงๆแล้วมีขายทั่วไปนะครับสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้ผมจะทดสอบด้วยการเสียบ USB-C ที่เป็น USB-C ของมือถือนะครับโอเคมาแล้วครับเปิดขึ้นมาแล้วสังเกตดูครับตอนนี้จะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi เปิดขึ้นมาแล้วครับปกติเราเปิดตรงนี้ปิดตรงนี้เนี่ยครับเราสามารถกดด้านข้างฝั่งซ้ายเปิดปิด Wi-Fi ได้แล้วก็เชื่อมเอามือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับสัญลักษณ์ฝั่งขวาตรงนี้เป็น micro SD card ตรงนี้มีการบันทึกเสียงด้วยแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายเป็น GPS นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานอีกทีหนึ่งก่อนใช้งานก็ต้องเอาตัวเลนส์ protection ตรงนี้ออกด้วยนะครับโอเค
เขาก็บันทึกนะไม่มีจอนะครับเราต้องเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อดูวิดีโออีกครั้งนะครับเขาเป็นเจ้าเดียวกันกับ AZ Dome นะครับตัวนี้ก็มี Memory Card AZ Dome ขายด้วยเป็น64 กิกคุณก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับหรือจะเลือกซื้อยี่ห้ออื่นที่ผมเคยแนะนำไปก็ได้ขอแค่ความเร็วสูงความเร็ว120 เมกะไบต์เปอร์เซกขึ้นไปนะครับตัว Memory Card จะอยู่ท่านี้นะครับเหมือนเขาจะให้หงายขึ้นแล้วเตรียมคว่ำลงนี่นะครับประมาณนี้นะจริงๆมันก็สังเกตง่ายถ้าเกิดมันไม่ตรงมันเสียบเข้าไม่ได้นะครับถ้าใส่กลับด้านมันจะไม่เข้าเสียบเข้าไปต้องมองมุมกลับนะต้องเป็นท่านี้ถ้าเกิดท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็นี่นะครับคว่ำลงวางกล้องเป็นท่านี้นะครับให้ USB-C อยู่ด้านล่างแล้วก็ถือ SD card อยู่ท่านี้แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็เอาเล็บกดเข้าไปนิดนึงแก๊กเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสียบไฟกลับเข้ามาปกติครับไม่มีปุ่มกดในหน้ากล้องนะจำเป็นจะต้องเชื่อม Wi-Fi เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมอย่างเดียวนะครับตอนนี้เริ่มอัดแล้วสัญลักษณ์ไฟแดงกระพริบอยู่ Wi-Fi on Memory Card มีแล้วก็เวลานะครับต้องตั้งเวลาผ่านมือถือนะกรณีที่กล้องเปลี่ยนมุมหรือเปลี่ยนแบบรุนแรงหรือกรณีที่เป็นเหตุฉุกเฉินนะครับเขาก็จะมีการบันทึกเป็นสีเหลือง Emergency Video จากบันทึกสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วไฟล์ของการบันทึกจะถูกล็อกเอาไว้ด้วยนะครับไม่วนทับนะถึงแม้ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่เขาก็ยังเก็บไฟล์นั้นอยู่นี่คือ Emergency บันทึกแบบฉุกเฉินนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าใช้งานกล้องหน้ารถหลิงตู้นะครับหรือหลิงตู่ก็สามารถทำได้ง่ายๆปกติแล้วเขาจะให้คู่มือเล่มนี้มาด้วยนะครับเล่มนี้จะมีข้อมูลละเอียดยิบเลยคุณสามารถสแกน QR code ที่ให้มาตัวนี้เพื่อดาวน์โหลดแอปได้นะครับปกติจะมีอยู่หน้านี้ก็ด้วยให้สแกนผ่านกล้องของมือถือจะพาคุณเข้าไปยัง App Store หรือ Play Store นะครับแอปที่จะดาวน์โหลดก็คือชื่อนี้หลิงตู่นะครับแอปนำทางผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดพอเปิดเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เชื่อมต่อกล้องนะครับตอนนี้ถ้าเราไม่ได้เปิด Wi-Fi ของกล้องไว้นะครับสัญลักษณ์ Wi-Fi ตัวนี้เขาจะปิดอยู่แบบนี้นะครับก็ให้คุณกดเปิดทางด้านนี้เดี๋ยวรอ Wi-Fi เปิดขึ้นมาเขาจะเปิด Hotspot Wi-Fi ให้เชื่อมต่อนะครับหลังจากนั้นคุณก็เอามือถือไปเชื่อม Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับกล้องจะปล่อย Wi-Fi ชื่อนี้ออกมาตัวนี้สังเกตง่ายๆก็จะเป็น D100 หรือ D500 ขึ้นอยู่กับรุ่นกล้องนะครับก็เชื่อม Wi-Fi โอเคเชื่อมแล้วconnect แล้วก็กลับมาที่แอปหลิงตู้ครับแอปนี้จะเห็นว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับแล้วเขาก็จะรู้จักกันเลยแอปจะรู้จักตัวกล้อง D100 ละเนื่องจาก Wi-Fi เชื่อมอยู่นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาเช็คเรียลไทม์วิดีโอก็จะเห็นวิดีโออยู่ในนี้เลยโอ้โหมันเจ๋งนะมันไม่ต้องล็อกอินด้วยซ้ำไปนะครับวิธีเชื่อมต่อคือกดตรงนี้ก็จะพยายามเชื่อมต่อนะครับก็เท่านี้เองตอนนี้ก็โหลดของกล้องมาแล้วนะครับเราสามารถเช็คเรียลไทม์วิดีโอตรงนี้ก็ได้ก็คือเขาก็จะเข้ามาเมนูเดียวกันเนี่ยครับง่ายๆเลยหลังจากนั้นเข้ามาดูวิดีโอหรือดูรูปได้ครับแต่เขาก็จะบอกว่าต้องสต็อปก่อนนะครับสต็อปสำหรับรุ่นนี้นะครับสิ่งที่สามารถปรับได้ก็จะมีเรื่องของบันทึกเสียงหรือไม่บันทึกเสียงStart Stop บันทึกวิดีโอนะครับโหมดน่าจะไม่ได้กับรุ่นนี้ส่วน Switch Camera ก็ไม่มีครับตัวนี้มีกล้องตัวเดียวแล้วก็ปรับความละเอียดได้ครับตัวนี้ความละเอียดสามารถเลือกเป็น 2560 คูณ 1440 ได้แล้วก็เป็น 1920 คูณ 1080 คือ Full HD ธรรมดาก็ได้นะครับเลือกเอาว่าต้องการเก็บเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ Memory Card ของคุณด้วยนะครับตัวนี้ก็การดูเต็มจอโอ้ละเอียดมากๆก็ถือว่าชัดดีนะครับใช้ได้เลยกับราคาแค่นี้ตอนนี้เขาแฟลชเซลอยู่ราคา899แต่จริงๆราคาเต็มดูเหมือนจะประมาณ 2,700 นะครับลองเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปนะมาดูฟังก์ชันตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นเครื่องหมายฟันเฟืองตัวนี้โอ้โหสามารถปรับตรงนี้ได้เลยความละเอียดก็ตามนี้ครับเสร็จได้เลยครับแล้วก็ลูปเรคคอร์ดที่1 2หรือ3นาทีสามารถเลือกได้ผมเลือกน้อยสุดนะครับเป็น default อยู่แล้ว WDR คือความสว่างครับแล้วก็ปรับ Export ได้แล้วก็
Audio Record G Sensor G Sensor จะเซนเซอร์ไวแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นความไวต่ำนะครับแล้วก็ Parking Mode เปิดหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเปิดฟังก์ชันเนี่ยจะต้องมีฮาร์ดแวร์คิดด้วยเปิดไม่ได้ครับจะต้องมีพวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ด้วยนะแล้วก็มีการเตือนการขับขี่ได้ด้วยนะครับให้เตือนทุกๆ2ชั่วโมงโอเคเป็นการ alert คนขับนั่นเองแล้วก็ Screen Saver จะให้ Screen Saver หรือคล้ายๆกับว่า Turn off Screen เนี่ยหน้าจอตรงเนี้ย Turn off ไปหลังจาก1นาทีหรือเปล่านะครับสามารถตั้งได้นะครับเพื่อให้ไม่แยงตาคนขับแล้วก็ถัดไปวอลลุ่มเสียงดังแค่ไหนปกติแล้วเวลาที่เราปรับหรือ alert พวกเนี้ยสังเกตเมื่อสักครู่จะได้ยินเสียงเตือนนะครับตอนนี้เบาสุดนะบูตลิงโทนก็คือตอนที่กล้องเปิดจะให้มีเสียงหรือเปล่านะครับมีไม่มีก็ปรับได้ Voice Control สามารถรับเสียง Voice Control ได้ไหม Voice Command มีประมาณนี้อันนี้ลองฝึกได้นะครับ Frequency ของกล้อง60 Hz วันที่เวลาformat ครับผมชอบ format date month year ก็เป็นตัวที่3ครับแล้วก็ speed unit ครับหน่วยขอความเร็วผมเลือกเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคแล้วก็ถัดไป GPS info GPS ยังไม่ได้เดี๋ยวเราไปติดรถแล้วลองกันนะครับ Speed Video Stamp สามารถที่จะกำหนดสปีดลงในวิดีโอได้ GPS ได้ Daytime Logo เขียนลงหน้าวิดีโอหมดเลยมันจะสแตมป์ลงในวิดีโอนะครับส่วนเวลาก็ของไทยเราเป็น UTC+7 ครับก็ตั้งใหม่นะครับ Synchronize Time กรณีที่ซิงก์กับมือถือต่อ Wi-Fi อยู่เขาก็จะซิงก์เวลาเองนะครับ Memory Card Format SD Card แล้วก็ Wi-Fi Name ตั้ง Wi-Fi นี้เองได้โอเคดีรหัส Wi-Fi เปลี่ยนที่นี่ครับเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ผมยังไม่เปลี่ยน Default Setting อันนี้เป็นการรีเซ็ตนะครับโอเคการใช้งานก็มีอยู่เท่านี้ถือว่าครบถ้วนนะครับกับการใช้งานกล้องโอเคเริ่มบันทึกแล้วก่อนที่คุณจะติดตั้งนะครับให้ลองเช็คดูก่อนว่ามุมกล้องตรงไหนดีนะครับให้เปิดหามุมกล้องแบบนี้หมุนเช็คดูนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาดูเมื่อได้ตำแหน่งเหมาะสมแล้วค่อยเอาแผ่นสูญญากาศมาแปะลงไปแล้วก็ถอดกาว2หน้าแปะนะครับติดเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้นะครับมีแผ่นสูญญากาศติดกับกระจกแล้วก็กล้องติดกาว2หน้ากับแผ่นสูญญากาศอีกทีสัญลักษณ์ GPS ออนแล้วด้วยนะครับแล้วก็อัดเสียงอยู่มีสัญลักษณ์ Wi-Fi เปิดแล้วก็ตอนนี้มี Memory Card แล้วเวลาเริ่มเดินช็อตละ1นาทีนะครับส่วนเรื่องการเดินสายนะครับคุณสามารถเหน็บเองได้เลยตามคลิปที่ผมแนะนำคือเหน็บตามพวกนี้นะครับที่เป็นบริเวณที่เป็นเพดานนะครับเหน็บไปเรื่อยๆเหน็บได้ง่ายๆเลยมีคลิปสอนใน YouTube เพียบเลยนะครับเหน็บลงมาด้านล่างพวกนี้ครับถ้าเกิดว่าเสียบชาร์จอยู่ไฟเข้าจะเป็นสีแดงคุณจะใช้หัวชาร์จเขาหรือว่าจะใช้ฟิลแท็บก็ได้นะได้ทั้ง2แบบนะครับอีกอย่างเพื่อความปลอดภัยนะครับให้คุณตั้งรหัส Wi-Fi ใหม่ด้วยเนื่องจากว่าปกติแล้วเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับกล้องเขาจะเปิดขึ้นมาเองพร้อมทั้งเปิด Wi-Fi อัตโนมัติถ้าเกิดว่าเราเป็น Password Default อยู่อาจจะมีคนมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้นะครับให้เปลี่ยนทุกครั้งที่ติดตั้งกล้องใหม่ทดสอบกล้องกลางวันครับตอนนี้ติดไฟแดงโอ้โหตัวหนังสือชัดมากดูป้ายบอกเส้นทางป้ายบอกพื้นที่นะครับด้านข้างไกลๆก็ยังอ่านได้เลยครับรู้สึกว่ากล้องเขาชัดดีตอนนี้ผมปรับความละเอียดอยู่ที่ 2,500 x 1,400 โดยประมาณนะครับเป็นความละเอียดสูงสุดด้านล่างจะมีข้อมูลครบนะครับมีวันที่เวลาแล้วก็ตำแหน่ง GPS รวมถึงความเร็วด้วยนะครับ Recording started. ลองกล้องกลางคืนครับแล้วก็ทดสอบไมโครโฟนด้วย Wi-Fi is on. Wi-Fi is connected. เดี๋ยวผมจะใช้วิธีอัดเสียงของตัวเองผ่านไมโครโฟนของกล้องเลยนะครับภาพกลางคืนก็ชัดดีนะครับบริเวณที่เป็นถนนใหญ่ที่มีไฟข้างทางเนี่ยชัดมากชัดแจ๋วเลยผมชอบที่เขาขึ้นรายละเอียดต่างๆด้านล่างนะครับมี GPS มีความเร็วขึ้นด้วยนะครับค่อนข้างรายละเอียดครบเลยสังเกตดูรถไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับชัดเจนถนนนี้เป็นถนนค่อนข้างมืดจะมองไม่ค่อยเห็นรถเท่าไหร่จะมีไฟส่องอยู่นิดนึงนะครับส่วนใหญ่จะเห็นเฉพาะไฟท้ายนะลองสังเกตดูว่าจะเห็นรายละเอียดหรือเปล่า
ส่วนบริเวณที่มีแสงสลัวของถนนใหญ่นะครับตรงนี้จะแสงมากหน่อยความชัดแจ๋วเหมือนกลางวันเลยโอ้โหป้ายทะเบียนคันข้างๆก็ด้วยป้ายข้างทางป้ายตึกรวมถึงป้ายถนนไกลๆที่เป็นสีเขียวนะครับค่อนข้างชัดถึงชัดมากเลยรู้สึกว่าคุณภาพเกินราคามากๆตอนนี้ขายอยู่ที่899โอ้โหสังเกตดูความชัดเงาของรถด้านข้างคันสีแดงนะครับป้ายตึกด้านข้างทางซ้ายรวมถึงป้ายหน้าตึกแล้วก็รถที่สวนมาดูถนนไกลๆสามารถดูป้ายข้างทางได้เลยครับทางซ้ายกรณีที่คุณต้องการโหลดวิดีโอนะครับก็จะต้องหยุดกล้องก่อนนะแล้วก็เข้ามาที่อัลบั้มนะครับคุณก็จะเห็นวิดีโอในแต่ละโหมดเข้ามา normal ครับไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับมีคำว่าดาวน์โหลดสีแดงขึ้นแสดงว่าดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้กดเข้าไปครับพอกดเข้าไปแล้วคุณจะเห็นแบบนี้ก็มีปุ่มด้านล่างดาวน์โหลดครับมือถือก็จะดาวน์โหลดตัววิดีโอจากกล้องมาเก็บไว้ใน Camera Roll ของเราสามารถดูได้ง่ายๆเลยครับถ้าพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวมนะครับผมก็มองว่ากล้องหลิงตู้ตัวนี้ถือว่าสเปคค่อนข้างสูงนะความละเอียดสูงอยู่ที่ 2,500 คูณ 1,400 นี่ถือว่าชัดมากชัดกว่า 2K นิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมชอบการดีไซน์ซึ่งของเขาไม่ง่ายๆนะไม่ต้องล็อกอินแอปให้ยุ่งยากนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อด้วยแอปแล้วก็ถ้ารหัส Wi-Fi ผ่านก็สามารถเข้าใช้งานเชื่อมต่อได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็เอามาแนะนำประมาณนี้ถ้าใดสนใจสินค้าก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วหรือมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเราจะรีบทดสอบแล้วก็ตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ